ใส่หมวกสีดำตัวคุยนะครับคุณผู้ชมครับคุณนานาครับคุณนานาครับแล้วคดีช่อโกงนี่คือเรื่องไงนะครับ อยากบอกอะไรเจนนี่ไหมครับอยากจะบอกอะไรแก๊งนางฟ้าไหมครับคุณนานาเจ้าหน้าที่ได้ทำการนำตัว